คารวะตาธัมมะคารวะตาสังฆะคารวะตาอัญชลีนมัสการวันทาน้อมบูชาแด่องค์พระรัตนตรัย10 นิ้วชาวคณะประนมไว้จิ๋วแจ๋วขอไหว้คุณครูบาอาจารย์ทายกอุบาสกอุบาสิกาพ่อแม่ลุงป้าน้าอาทุกท่านหลวงพ่อเจ้าอาวาสเป็นผู้นำพระสงฆ์จึงทำได้แบบทั้ง3คือกายวาจาใจตามประพฤติดีงามเป็นสุปฏิปันโนข้าพเจ้าเป็นตัวแทนชาวคณะทำบุญด้วยวาทะร้องสารพันโชเป็นโอกาสได้เข้าวัดเข้าวาคุณท่านเจ้าขาฟังแล้วอย่าโมโหเสียงดีหรือไม่ดีเชิญติชาวคณะคิดเอาไปแก้ไขมาครั้งนี้ท่านยังให้กำลังใจแม้ผิดพลาดประการใดโอกาสใหม่ยังมีนะคะมาลาเอ้ยมาลายแก้วพวกเราจิ้วแจวขอไหว้บูชาขอบูชาคุณพระพุทธขอบูชาคุณพระธรรมขอบูชาคุณพระสงฆ์3 ไตรองค์ลูกบูชาคุณบิดาคุณมารดาคุณครูบาและอาจารย์คุณนั้นเหนือสิ่งใดเหนือใครใครในโลกาขอบูชาเทวาลัยผู้รักษาให้สุขสมอินพรหมผู้ยิ่งใหญ่ลูกวอนไหวเพื่อบูชาทั่วลาปาฐพีจงยินดีการบูชามาลาร้อยมาลายเธอทุนไว้ในอุรามาลามาลายแก้วฉาบจิ้วแจวบูชาเอ่ยบัดนี้จะได้กล่าวประวัติเรื่องราวชาวบ้านตามองพวกฉันขอเล่าขานตามตำนานโบราณมาพื้นนาที่เรามีแต่ก่อนนี้มีป่าอุดมชื่นชมธรรมชาติสัตว์ป่ามากอยู่อาศัย
ยกย้ายพากันมาเขตนั้นนาจอมพระธาตุมภาคภูมิพลเมืองที่ลือเรื่องเรื่องคลองช้างเดินทางก็แสนเหนื่อยพักให้เมื่อยจะสัญจรอาวรณ์โชคชะตาช่างเท่าตามาติดลมโคลนจึงตะโกนชาวบ้านช่วยก็ต้องมวยสุดปัญญาต่อมาช้างสิ้นลมช่วยกันทมเรียกน้องช้างตายเจ้าของไม่สบายแสนเสียดายอะไรหาเจ็บปวดในอุราสิ้นชีวาลาเพื่อนพ้องพี่น้องได้ร่วมใจตั้งชื่อให้บ้านตามอตามออยู่ไม่ไกลเขตกำไพรสีขอสุรินทร์ทิศเหนือบ้านสำโรงทิศใต้คงบ้านยะหารตะวันตกบ้านจะลงชาวบ้านคงทำมาหากินตะวันออกติดลำห้วยสายน้ำสวยยำโพพาศรัทธาสามัคคีทำความดีให้ลือชารวมกันพัฒนาสร้างวัดวาบูชาธรรมคนนำท่านผู้ใหญ่เสียสละให้อนุโมทนาศรัทธาของชาวบ้านมีศรัทธาทำบุญทุกคราวัดป่าชาตามอเรานั้นเชิญทุกท่านนมัสการกราบวันทาสิ่งไทยแลนด์ทั่วแคว้นแดนสยาม
อนชาติอื่นต้องคืนสู่ชีวิตเศรษฐกิจ Amazing ทุกสิ่งดังคำสอนเป็นบทกลอนอนิจจังความหวังประกาศร้องให้ชื่อกองในโลกาพวกฉันประพันธ์มาถึงคุณค่าของบ้านเมืองเป็นเรื่องของผู้หญิงAmazing สารพันอวสานเพียงแค่นี้จงโชคดีทุกท่านเอ่ยอวสานเพียงแค่นี้จงโชคดีทุกท่านเอ่ยทุกคนจะปลอดภัยเราต้องไกลยาเสพติดอย่าคิดทดลองสู้กายพร้อมบุกอันตรายกฎหมายใครซื้อหาเสพแล้วบาปติดตารางตัวอย่างกัญชามาฟินเฮโรอีนกราฟินทินเนอร์อย่าเผลอไปลงผิดยาเสพติดมีแต่โทษได้โปรดฟังลูกหลานกลับถึงบ้านสอนลูกตนเป็นคนชั่วเจ็ดทีและต้องดีให้7 หนเตือนตนให้ชนะคำสอนพระว่าดีเลิศละเถิดเราบุรีหากยินดีมีโรคร้ายร่างกายตายผ่อนทรงต้องเข้าลงไหวไม่ควรเชิญชวนท่านทั้งหลายทั้งหญิงชายให้รู้กันสารพันประพันธ์มา
หลักฐานโบราณมีแนววิธีการกระทำจดจำจนคืนใจเราคนไทยศาสนาพุทธเป็นบุตรของพระองค์ผู้สูงส่งด้วยศักดิ์ศรีเลิศดีประกาศทำใครทำตามดีนักหนาเกิดมาเป็นชาวพุทธบริสุทธิ์การทำดีหลักธรรมนั้นมักมีใครทำดีได้ดีเองทำชั่วตัวอิจฉาริษยาน่าสังเวชเป็นเหตุความประมาทชาติทั้งชาติมีแต่ทุกข์ความสุขจะเกิดมีสร้างความดีช่วยตัวเราชาวพุทธสุดประเสริฐไม่ต้องเกิดเป็นทาสใครไปไหนได้ทำบุญจันลงคุณศาสนาศีลทานภาวนาพระสัมมาทรงสั่งสอนถูกต้องมีความหมายทั้งหญิงชายสาธุชนเตือนตนสอนตนเองไม่ต้องเกรงจะผิดหวังพลาดพลั้งสามัคคีอัญชลีมีเมตตารู้ค่าเป็นชาวพุทธอย่าได้หยุดสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวพุทธไทยจงจำไว้แค่นี้เถิดศักดิ์ศรีชาวพุทธไทยจงจำไว้แค่นี้เถิดฟังดูเถิดคนไทยควรชื่นใจไทยทั้งพ้องพี่น้องทั่วจังหวัดช่วยประกาศวัฒนธรรมชาว
คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมคู่กันมาวาจาของคนไทยไปที่ใดนับว่าดีกิริยาสุดเสลิศช่วยให้เกิดความสุขีจิตใจนั้นแสนดีทุกทินที่ต้อนรับกันไทยนั้นไม่ใช่ทาสความสามารถนี้สุขสมมันของสถาบันท้องไตรนั้นสื่อความหมายหญิงชายปวงประชาถึงเวลาเคารพกันยึดมั่นฟังจิตใจชาติศาสตร์ไทยรักษาวัดวาก็มากมายที่กราบไหว้ได้บูชาท่องเที่ยวทั่วเมืองไทยเพลิดเพลินใจในทุกคราปราสาทราชวังทรง
เป็นหน้าที่พอใจเป็นหน้าที่พอใจเช้ามาใหม่เรียกว่าป่วยพี่น้องที่มาด้วยพี่น้องที่มาด้วยก็ช่วยกันสร้างเคหะรวมกันพัฒนารวมกันพัฒนาให้ชื่อว่าเมืองสุรินทร์สุรินทร์ถิ่นช่างใหญ่สุรินทร์ถิ่นช่างใหญ่จนลึกไกลทั่วโลกาถ้าไม่ได้ทำมาถ้าไม่ได้ทำมาชาประชานาบดีมากมีด้วยประสาทมากมีด้วยประสาทความสามารถคนโบราณผักกาดก็ว่าหวานผักกาดก็ว่าหวานชิมรสนานชื่นหรือไทยข้าวสารที่หรือไกลข้าวสารที่หรือไกลห้ามทวนได้แม้แต่ลมอุดมด้วยศักดิ์ศรีอุดมด้วยศักดิ์ศรีประเพณีชาวสุรินทร์ศิลปินก็มากมายศิลปินก็มากมายทั้งหญิงชายไม่แพ้ใครอารยธรรมแสนล้ำเลิศอารยธรรมแสนล้ำเลิศช่วยให้เกิดความสุขมาผู้นำประชาชีผู้นำประชาชีพระยาศรีนรงค์จังหวัดทุกท่านคงได้ยินทุกท่านคงได้ยินชาวสุรินทร์ขอเชิญชมน้อมลงเพียงแค่นี้น้อมลง
ในสมัยแต่โบราณยังมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านตาทองบ้านนั้นมีอาชีพทำนาจะกล่าวถึงลูกกำพร้าที่ชื่อว่าเจ้าทองเดือนหกฝนตกน้ำนองจะกล่าวถึงเจ้าทองพาควายไปไถนาเจ้าทองทำนากับแม่วันนั้นสายแท้รอแม่ไม่เห็นมาเจ้าทองหิวข้าวจนตาลายหิวจนแสบไส้ทั้งจมทั้งไถนาจะกล่าวถึงแม่ของเจ้าทองหาบเอากล่องข้าวน้อยไปส่งลูกที่นาพอมาถึงจึงเอิ้นใส่ลูกให้เจ้าผูกควายไว้มากินข้าวซะแม่เอาข้าวมาส่งเจ้าแล้วขอให้ลูกแก้วมากินข้าวซะล่ะมีเจ้าบองพร้อมทางปิ้งปลามากินซะลูกลาแม่เอามาส่งให้เจ้าทองพอเห็นกองข้าวน้อยยันข้าวมีน้อยเลยห้องมาใส่กองข้าวใหญ่เป็นยังบ่เอามาโอ้ยหามึงแพงไว้ถ้าผู้ใดแม่เลยบอกกับลูกว่ากองข้าวน้อยก็จริงอยู่ล่ะแต่ว่ามันแน่นในกินจะก่อนจึงว่ามันดาลูกจะรู้ว่ามันน้อยหรือมันใหญ่เจ้าทองหิวข้าวเหลืออดเลยโปรดแอกน้อยจะฆ่าแม่ทันทีแม่และเห็นว่าลูกจะมาตีเลยวอนให้ลูกปราณีอย่าตีแม่เด้อลูกเด้ออย่าตีแม่เด้อลูกลาทองจะทองลูกลาอย่าฆ่าแม่ฟังกระแสแม่ก่อนนะลูกนะอย่าฆ่าแม่บาปกรรมจะตามมาขอมารดา
มีมากหลายเลี้ยงแต่น้อยจนโตใหญ่ไม่เห็นใจบอกเคยเอามือป้ายตีลูกตนพอเลี้ยงใหญ่ขึ้นมาทรยศเจ้าใจคอดใจเลี้ยวไม่ชะงนอย่าฆ่าแม่เลยลูกจ้าโทษลูกทนแม่ขอชีวิตสักหนเถิดลูกยาท้องจะท้องยุดสายาสิทามแม่กลัวแล้วเจ้าท้องไม่ฟังคำแม่สักหน่อยจับได้แอกน้อยตีใส่หัวมารดาตีจนแม่มรณาไม่มีความปราณีไม่มีความเมตตาข้าแม่ตายท้องก็เปิดก้องเขาพอเปิดออกแล้วก็เศร้าเพราะมองเห็นเลือดมารดาว่าจะกินข้าวก็กินไม่ลงกอดศพแม่ตนแล้วก็หลั่งน้ำตาแม่จ๋าลูกผิดไปแล้วอภัยให้ลูกแก้วเถิดนะมารดาข้าแม่ตายเพราะความโกรธายมพบาลคงพาลูกลงอเวจีเจ้าทองก็คิดกลัวบาปเลยสร้างเป็นธาตุบรรจุกระดูกมารดาเลยใส่ชื่อธาตุกองเขาน้อยเพื่อล้างรอยบาปกรรมที่เคยทำมานี่แหละนะความหิวของคนหน้ามืดมัวมนฆ่าแม่ตนจนมรณาเพราะความหิวจึงฆ่าแม่ตายขอเตือนลูกหญิงชายอย่าเป็นดังว่ามาถ้าอยากเห็นขอเชิญไปดูธาตุกองเขาน้อยตั้งอยู่ที่บ้านตาทองจังหวัดนั้นคือยโสธรถ้าอยากเห็นเชิญทอนไปดูที่ทุ่งนาเป็นจังใดนอท่านผู้ฟังบทสารพันของวัดป่าตามอว่ามา กองเขาน้อยม้วนบ่ลงป่าถ้าม้วนแล้วนะโอกาสหน้ายังมีถ้าม้วนแล้วนะ
ฉันที กาเอ้ยกาวาววอนร้องเสียงอ่อนตอนเย็นเย็นร้องเย็นเห็นตอนไปร้องเสียงใสเหมือนเสียงคนต้นเต้นบินไปมาฟังเสียงการ้องหากันขันร้องว่าโตเว้ยเคยมีคู่อยู่เคียงคนว้าววอนเอ้ยว้าววอนจับอยู่คอนต้นสะเดาใจเศร้าน้ำออกตาคิดเห็นหน้าผู้ตายไปอะไรและอาวรณ์ใจอ่อนสอนในเสียงกาน้ำตาไม่เคยหายการนั้นร้องส่งเสียงมา กาเอ้ยเอ้ยนอกากรรมของข้าอย่างนั้นหรือถือว่ากรรมของข้าฟังเสียงการ้องโตเว้ยเคยอยู่คู่เคียงมอนเดี๋ยวนี้จรจากไปไกลได้ยนเป็นคำน้องสารพันเรื่องกาวาวว้าวแล้วขออวยลงถูกใจท่านปรบมือเถิดข้าน้อยขอขมาก่อนจะลาท่านจากวัดป่าช้าคือทินฐานเป็นลูกหลานบ้านตามองขอขมาองค์พุทธาวิเศษสุดแสนสดใสลวงเกินว่าจะใจข้ามาไว้เบื้องอยู่คนขอขมาองค์พระธรรมตามสวดนำบังเกิดผลผิดพลาดคุณเบื้องบนลูกทุกคนขอขมา ขอขมาต่อพระสงฆ์ผู้ดำรงพระศาสนา
คนเราทุกคนว่ายวนผลกรรมนำเรื่องตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตนความดีค้ำจุนการบุญกุศลความชั่วจากบาปทุกทนเพราะตนนั้นก่อเวรไว้บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรมชั่วนั่นบาปสับตัวกลัวกลัวมัวเมาเคล้าไปบางคนระอาว่าเหตุไฉนทำดีแต่จนเหลือใจไม่เห็นได้ดีเหมือนว่าอย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่าเพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตนทำดีทุกทีย่อมมีผลดีโดยทั่วก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทนทุกคนคนดีรักดีโชคดีมีผลคนชั่วชั่วโชดเชาชนไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติมอย่าเพลินถือว่าเงินเป็นใหญ่จิตใจเหนือสิ่งใดล้ำค่าเพราะความทุกข์ความสุขใดเป็นที่ใจใช่ที่ตาอย่าพะวงหลงลืมตนทำดีทุกทีย่อมมีผลดีโดยทั่วก่อกรรมทำชั่วได้ชั่วตอบแทนทุกคนคนดีรักดีโชคดีมีผลคนชั่วชั่วโชดเชาชนไม่พ้นผลกรรมซ้ำเติมวัดเป็นบุญญาเขตวิเศษสถานเหมือนทิพิมานของหมู่ประชาสะอาดรื่นรมด้วยร่มเงาไม้ได้ด้วยศรัทธาสมเป็นศาลาแหล่งพักพึ่งใจเห็นพระประธานแท่นทำรงเหมือนพุทธองค์เนื้ออาจอำภัยแผ่ธรรมจุนเจืออบเอื้อระพองปกป้องปวงภัยขอน้อมดวงใจกราบไหว้วันทาวัดเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สำคัญวัดเท่าเทียมกันด้วยแรงพัฒนาพระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลามีจิตเมตตาต่อชาวสังคมระฆังวังเวงเหมือนเร่งศรัทธาคิดพัฒนาวัดให้เหมาะสมดื่มด่ำธรรมะขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอารามวัดเล็กหรือใหญ่นั้นไม่สำคัญวัดเท่าเทียมกันด้วยแรงพัฒนาพระสงฆ์เคร่งครัดทำกิจวัตรทุกวันเวลามีจิตเมตตาต่อชาวสังคมระฆังวังเวงเหมือนเร่งศรัทธาคิดพัฒนาวัดให้เหมาะสมดื่มด่ำธรรมะขจัดตัณหาอย่าติดอารมณ์ขอเชิญชื่นชมสู่ร่มอาราม